กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ideal Channel นะครับหัวข้อในวันนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของคลังทันบนนะครับต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นเรื่องของเขตปลอดอากรนะครับคลังทันบนนั้นหรือคลังสินค้าทันบนหรือ Bonded Warehouse นะครับเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการเก็บสินค้านำเข้านะครับโดยไม่ต้องชำระภาษีอากรทั้งขาเข้าและขาออกได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยกรมศุลกากรนั่นเองครับพื้นที่นี้จะรองรับการจัดเก็บสินค้านะครับได้มากถึง 2 ปี หรือถ้าต้องการมากกว่านั้นนะครับก็สามารถยื่นคำร้องต่อกรมศุลกากรได้คลังสินค้าทันบนนั้นให้ประโยชน์ต่อผู้ประกอบการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออกนะครับในเรื่องของการใช้คลังสินค้าทันบนเป็นที่พักสินค้าและละเว้นหรือชะลอการจ่ายภาษีอากรนั่นเองครับโดยจะชำระภาษีอากรก็ต่อเมื่อมีการนำสินค้านั้นออกจากคลังสินค้าทันบนครับซึ่งจะแตกต่างจากโดยปกติที่เวลานำสินค้าเข้ามาในประเทศผู้นำเข้าจะต้องไปเสียภาษีอากรนะครับภายในระยะเวลาไม่เกิน2เดือน15วันแต่หากใช้ตัวคลังสินค้าทันบนนั้นผู้นำเข้าก็จะสามารถยืดระยะเวลาการชำระภาษีได้และจ่ายภาษีเมื่อนำสินค้าออกจากคลังทันบนนั่นเองนะครับจึงเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสต่างๆทางการค้าได้ดีมากขึ้นนะครับทำให้คลังสินค้าทันบนนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายและประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านของภาษีอากรนะครับให้แก่ผู้ประกอบการนั่นเองครับคลังสินค้าทันบนเก็บสินค้าประเภทไหนบ้างในส่วนของประเภทสินค้าที่เก็บอยู่ในคลังทันบนนะครับได้แบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับได้แก่สินค้าสำเร็จรูปนำเข้าสินค้ากึ่งสำเร็จรูปนำเข้าและวัตถุดิบนำเข้าครับโดยปกติแล้วสินค้านำเข้าเหล่านี้นั้นจะต้องมีการชำระภาษีอากรตามกฎหมายกำหนดแต่เมื่อถูกเก็บไว้ในคลังทันบนการชำระภาษีจะถูกละเว้นไปก่อนจนกว่าจะมีการนำสินค้าออกจากคลังทันบนครับโดยข้อบังคับดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการที่ต้องการนำเข้าสินค้าครับผมประเภทของคลังสินค้าทันบนนะครับจะแบ่งเป็น3ประเภทใหญ่ๆดังนี้ครับผมประเภท 1 เพื่อเก็บของในคลังสินค้าทันบน 2. เพื่อแสดงและขายของที่เก็บในคลังสินค้าทันบน 3. เพื่อผลิตผสมประกอบบรรจุหรือดำเนินการอื่นใดกับสินค้าที่เก็บอยู่ในคลังครับผมประเภทแรกนะครับเพื่อเก็บของในคลังสินค้าทันบนจะมี4ประเภทหลักๆนะครับก็คือคลังสินค้าทันบนทั่วไปอันนี้ก็จะไว้เก็บพวกเหล้าไวน์บุหรี่หรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ 2. คลังสินค้าทันบนสำหรับเก็บก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะครับ 3. คลังสินค้าทันบนสำหรับอู่ซ่อมหรือสร้างเรือนะครับก็จะเก็บพวกอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆที่เกี่ยวกับการสร้างหรือซ่อมเรือนั่นเองครับ 4. คลังสินค้าทันบนสำหรับเก็บน้ำมันก็จะเก็บพวกน้ำมันดิบนะครับน้ำมันรถยนต์น้ำมันเบนซินดีเซลน้ำมันเครื่องบินน้ำมันหล่อลื่นเป็นต้นครับ 2. คลังสินค้าทันบนเพื่อแสดงและขายของที่เก็บในคลังสินค้าทันบนคลังประเภทนี้นะครับก็จะทำการจำหน่ายสินค้านะครับให้แก่ผู้ที่เดินทางไปยังต่างประเทศนะครับหรือผู้ประกอบการนะครับก็สามารถนำของในประเทศเนี่ยเข้าไปขายและได้รับยกเว้นสิทธิประโยชน์ด้วยนะครับหรือชำระภาษีอากรและสามารถนำมาใช้ในประเทศได้มี3ประเภทหลักๆครับในคลังสินค้าเพื่อแสดงและขายของที่เก็บนะครับก็คือ 1. คลังสินค้าทันบนประเภทร้านค้าปลอดอากรก็จะเป็นพวกร้านค้าดิวตี้ฟรีในสนามบินนะครับหรือร้านค้าปลอดอากรในเมือง 2. คลังสินค้าทันบนสำหรับจัดแสดงหรือนิทรรศการสามารถจัดแสดงนะครับและขายสินค้าได้แต่หากพ้น60วันไปแล้วนั้นสินค้าดังกล่าวนั้นจะจำเป็นที่จะต้องส่งออกนะครับหากไม่ส่งออกจำเป็นต้องจ่ายชำระภาษีนำเข้านะครับได้แก่ศูนย์แสดงสินค้า Impact นะครับเมืองทองธานีหรือ Bytech บางนานั่นเองครับ 3. คลังสินค้าทันบนเพื่อกิจการจำหน่ายสินค้าปลอดอากรบนเที่ยวบินโดยผู้ประกอบการนะครับสามารถนำสินค้าขึ้นไปขายบนเที่ยวบินได้นั่นเองครับ 3. คลังสินค้าทันบนเพื่อผลิตผสมประกอบบรรจุหรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใดกับของที่เก็บในคลังสินค้าทันบนก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือคลังสินค้าทันบนประเภทโรงผลิตสินค้าผู้นำเข้าสามารถนำเข้าวัตถุดิบมาดำเนินการนะครับโดยไม่ต้องชำระภาษีอากรและส่งออกสินค้านี้ก็จะเป็นจำพวกเสื้อผ้านะครับเครื่องสำอางเครื่องหนังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับ 2. คลังเสบียงทันบนเหมาะสำหรับผู้ประกอบการนะครับที่นำเข้าอุปกรณ์เสบียงอาหารเพื่อใช้ในการบริการหรือใช้บนเที่ยวบินโดยจำเป็นที่ต้องยืดสูตรการผลิตนะครับผมสิทธิประโยชน์คลังสินค้าทันบนนะครับ 1. ยกเว้นการเก็บอากรขาเข้าและขาออกเพื่อส่งออกนอก
ราชอาณาจักรนะครับไม่ว่าจะปล่อยออกไปในสภาพเดิมที่นำเข้าหรือในสภาพอื่นนะครับสินค้านอกคลังที่มีภาษีส่งออกนั้นไม่สามารถนำมาอยู่ในคลังสินค้าทันบนเพื่อทำการส่งออกได้ครับหากต้องการออกของในคลังสินค้าทันบนนะครับไปให้ผู้นำเข้าตามมาตรา 29 ทวีพุทธศักราช 2560 นะครับหรือคลังสินค้าทันบนอื่นให้ถือว่าเป็นการส่งออกไปยังนอกราชอาณาจักรครับและการโอนมอบของให้ถือเป็นการนำของเข้ามาในราชอาณาจักรนั่นเองครับของที่ส่งออกจากคลังสินค้าทันบนนะครับไปยังเขตปลอดอากรหรือเขตการค้าเสรีอื่นๆก็จะได้รับสิทธิยกเว้นภาษีส่งออกเช่นกันครับ 3. ลดข้อจำกัดในการนำเข้าสินค้าล็อตใหญ่อย่างที่แจ้งไปครับว่าหากผู้ประกอบการนะครับมีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะครับก็คือจำเป็นที่จะต้องเสียภาษีอากรขาเข้านะครับโดยลดข้อจำกัดในการนำของเข้าล็อตใหญ่นะครับตัวนี้หมายความว่าหากผู้ประกอบการนะครับมีการนำสินค้าเข้ามาทีละมากๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าต้นทุนต่อหน่วยก็จะถูกลงแต่ค่าภาษีนำเข้าก็จะสูงขึ้นเช่นกันนะครับผู้นำเข้าสามารถนำสินค้าดังกล่าวที่นำเข้ามาอยู่ทีละเยอะๆเนี่ยนะครับไปฝากไว้ในคลังสินค้าทันบนได้และทำการถอนสินค้าออกเมื่อจำเป็นที่จะต้องนำไปจำหน่ายและค่อยชำระภาษีณตอนนั้นนะครับแต่หากส่งไปยังนอกราชอาณาจักรไม่จำเป็นต้องเสียภาษีครับสรุปได้ดังนี้นะครับผมว่าคลังสินค้าทันบนนั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการในประเทศอย่างมากนะครับในการใช้คลังสินค้าทันบนนั้นเป็นพื้นที่ในการพักการชำระภาษีนำเข้าหรือการชะลอการชำระภาษีนั้นนำเข้านั่นเองนะครับซึ่งรัฐบาลนั้นได้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการนะครับมีความสามารถในการแข่งขันสู้กับผู้ประกอบการจากต่างประเทศได้นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการจัดตั้งการบังคับประกันหรือเงื่อนไขต่างๆในการจัดตั้งคลังสินค้าทันบนนั้นท่านผู้ชมสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมจากลิงก์ทางด้านล่างได้นะครับจะเป็นของราชกิจจาพุทธศักราช 2561 นะครับในเรื่องของการจัดตั้งคลังทันบนนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ